สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นายเทคโนชาแนลช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนและการสร้างรายได้ออนไลน์วันนี้นะครับยังคงอยู่กับ Leonardo เหมือนเช่นเคยพอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับขอมาว่าอยากจะรู้ว่าไฟจูนโมเดลแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถอย่างไรนะครับเจเนเรตรูปภาพอะไรได้บ้างนะครับผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเจาะลึกในเรื่องของไฟล์จูนโมเดลแต่ละตัวนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าไฟล์จูนโมเดลนั้นมีหลายตัวมากๆเลยผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องอาจจะแบ่งออกเป็น2-3 EP เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่วันเนี้ยเตรียมมาให้ทั้งหมด4ไฟล์จูนโมเดลซึ่งเป็นไฟล์จูนโมเดลที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยสำหรับการ generate รูปภาพทุกใบนะครับผมจะใช้ค่าเดียวกันนะครับแล้วก็พร้อมเดียวกันแต่จะมีเพียงไฟล์จูนโมเดลบางตัวเท่านั้นที่อาจจะปรับพร้อมให้สั้นลงนะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นรายละเอียดว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับค่าเซตอัพต่างๆนะครับตัว Prompt Magic จะเปิดเอาไว้แล้วก็จะใช้ตัวสไตล์ให้เป็น Leonardo Style แล้วก็ไม่ได้ใช้ Negative Prompt เลยนะครับแล้วก็จะเอาพร้อมมาใส่พร้อมแบบเดียวกันแล้วเรามาดูว่าไฟล์จูนโมเดลแต่ละตัวเนี่ยสามารถ generate รูปภาพออกมาได้อย่างไรมาดูไฟล์จูนโมเดลตัวแรกนะครับมีชื่อว่า Leonardo Vision XL นะครับโมเดลนี้นะครับสามารถทำงานได้หลายอย่างและทำได้ดีมากในด้านความสมจริงและภาพถ่ายเพราะฉะนั้นผมเน้นตรงนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณต้องการ generate รูปภาพออกมาได้สมจริงแล้วก็มีลักษณะเป็นภาพถ่ายนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัว Leonardo Vision XL นะครับโดยผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่าหากเขียนพร้อมที่มีความละเอียดครบถ้วนในที่นี้หมายถึงว่าถ้าหากว่าคุณสามารถเขียนพร้อมที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับคือเขียนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีก็จะทำให้ภาพนั้นเนี่ยมีความสมจริงแล้วก็เหมือนภาพถ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยทำการทดสอบโดยการเขียนพร้อมบอกว่าภาพถ่ายของเมืองในเวลากลางคืนที่มีแสงไฟระยิบระยับแล้วก็มีคนเดินอยู่บนท้องถนนนะครับเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วผมก็นำประโยคนี้นะครับไปทำการ generate รูปภาพแล้วก็ได้รูปภาพประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าสวยงามนะครับแต่ถามว่าจะมีความสมจริงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณโอเคกับภาพนี้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าตัวของ Leonardo Vision XL คือเป็นไฟล์จูนโมเดลที่ให้ความสมจริงและมีลักษณะเป็นภาพถ่ายนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของพร้อมตัวที่2ก็คือรูปถ่ายหรือว่าภาพถ่ายของนางแบบไทยใบหน้าเพอร์เฟกนะครับที่มีความสวยงามภาษาอังกฤษก็ตามนี้นะครับผมก็นำไป generate ก็จะได้รูปภาพประมาณนี้คุณก็จะเห็นว่าลักษณะของรูปภาพที่ได้ออกมาก็จะมีความสมจริงแล้วก็เหมือนภาพถ่ายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตัวอย่างที่2ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่3ครับผมบอกว่าบ้านสไตล์ยุโรปสีฟ้านะครับมีสระว่ายน้ำและต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านภาษาอังกฤษประมาณนี้นะครับเรามาดูภาพที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่าจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนเหมือนจริงมากน้อยแค่ไหนตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะบอกว่าภาพในลักษณะแบบนี้ก็คือมีความสมจริงแล้วก็เป็นในลักษณะของการเหมือนภาพถ่ายนะครับ มาดูกันต่อกับไฟล์จูนโมเดลตัวที่2ที่เอามาแนะนำกันในวันนี้มีชื่อว่า Leonardo Diffusion XL นะครับโมเดล Leonardo รุ่นนี้เป็นขั้นต่อนะครับเป็นขั้นต่อไปของโมเดลLeonardo รุ่นก่อนหน้าหมายความว่าตัวนี้ก็คือพัฒนาต่อมาจากLeonardo เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับโดยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการสร้างผลลัพธ์ที่สวยงามแล้วก็น่าประทับใจแม้จะใช้พร้อมสั้นๆหัวใจสำคัญของไฟล์จูนโมเดลตัวนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถใช้งานได้กับภาพในหลากหลายลักษณะเพียงแต่ว่าจุดที่เป็นพอยต์สำคัญเลยเขาบอกว่าเพียงใช้พร้อมสั้นๆผมก็เลยทดสอบดูว่าเอ๊ะถ้าใช้พร้อมสั้นๆแล้วเนี่ยไฟล์จูนโมเดลตัวนี้ทำงานยังไงนะครับก็เลยเริ่มจาก Photo of City at Night นะครับก็คือการก็คือภาพถ่ายของเมืองในเวลากลางคืนพิมพ์สั้นๆแบบนี้เลยมาดูผลที่ได้กันว่าเป็นยังไงนะครับผลที่ได้ออกมาก็มีลักษณะแบบนี้ก็สวยงามจะเห็นว่าพร้อมไม่ได้พิมพ์ยาวแต่อย่างใดเลยพิมพ์สั้นๆก็ได้ภาพที่สวยงามนะครับมาดูตัวอย่างที่2กันต่อครับ
Photo of Thai Model พิมพ์สั้นๆเลยว่าภาพถ่ายของนางแบบไทยนะครับก็ลองมาดูก็จะเห็นว่าก็ได้ภาพที่สวยงามแล้วก็สมจริงนะครับจะเห็นว่าพร้อมนั้นใช้สั้นมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรีบเร่งด่วนนะครับคุณก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าจะเห็นว่าไม่ได้ใช้พร้อมที่ใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปแต่อย่างใดก็จะได้ภาพที่สวยงามออกมานะครับตัวที่3ก็คือบ้านสไตล์ยุโรปสีฟ้านะครับแต่ก็ต้องบอกคุณว่าก็ไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปนะครับในบางภาพในบางพร้อมในบางลักษณะเราก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องเติมรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าจะเห็นได้ว่าโอเคแหละได้บ้านสไตล์ยุโรปสีฟ้าออกมาเพียงแต่ว่ามันขาดเนี่ยครับมันไม่เต็มหลังเพราะฉะนั้นแล้วในบางครั้งเราอาจจะเติมให้ยาวกว่านี้ได้อีกนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าสั้นก็สั้นจนเกินไปแต่ว่าถ้าสั้นแล้วโอเคก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าสั้นแล้วไม่โอเคคุณก็ไปเติมเอานิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปของไฟล์จูนโมเดลตัวนี้ก็คือว่าเขาสามารถเจเนเรตรูปภาพได้หลากหลายมากแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับแล้วก็ข้อสำคัญของไฟล์จูนโมเดลตัวนี้คือเขียนพร้อมไม่ต้องยาวนั่นเอง ไฟจูนโมเดลตัวที่3นะครับจะมีชื่อว่า Leonardo Signature นะครับไฟจูนโมเดลตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติที่ทรงพลังและหลากหลายนะครับสามารถใช้ได้หลากหลายเช่นการสร้างภาพประกอบเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการที่จะเน้นในลักษณะของภาพที่จะ generate ออกมาเป็นภาพประกอบที่เรียกว่า illustration เนี่ยนะครับหรือว่าการออกแบบกราฟิกหรือว่าการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัลต่างๆนะครับคุณก็เลือกใช้ไฟล์จูนโมเดลตัวนี้ที่มีชื่อว่า Leonardo Signature นะครับเราลองมาดูครับว่าเวลาที่เราใช้พร้อมใส่เข้าไปนะครับผมใช้พร้อมสั้นๆเหมือนกันทดลองดูนะครับผลที่ได้ออกมาก็จะเปรียบเทียบให้ดูว่างานที่เป็น illustration กับงานที่เป็นโฟโต้เป็นอย่างไรผมว่าดูแล้วงานที่เป็น illustration นะครับจะเป็นภาพที่ดูสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวมากกว่างานที่เป็นโฟโต้คำว่างานที่เป็นโฟโต้กับ illustration คืออะไร คือคุณต้องรู้นะครับว่าเวลาที่คุณจะโฟกัสว่าภาพนั้นคุณจะกำหนดให้เป็นภาพอะไรเนี่ยคำแรกเป็นคำที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมจะย้ำเสมอว่าถ้าหากว่าคุณต้องการภาพที่มีลักษณะเป็นโฟโต้คำแรกเนี่ยคุณก็จะต้องใส่เป็นโฟโต้แต่ถ้าหากว่าคุณเน้นย้ำที่จะให้ภาพนั้นเป็นภาพประกอบหรือว่า illustration คุณต้องใส่ illustration เข้าไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมทดสอบโดยการใส่โฟโต้บ้างใส่ illustration บ้างนะครับแล้วก็ได้ภาพแบบนี้ออกมามาดูตัวอย่างที่2กันต่อครับรูปภาพนางแบบเหมือนเดิมนะครับใช้พร้อมแบบเดิมเลยเรามาดูผลที่ได้ว่าลักษณะของภาพจะเป็นยังไงก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็น illustration ก็จะมีความเหมือนเป็นภาพวาดมากขึ้นนะครับฝั่งที่เป็นโฟโต้ก็จะเป็นภาพที่เป็นลักษณะเป็นภาพถ่ายเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าไฟจูนโมเดลตัวนี้ทำได้ดีนะครับทั้งตัวของ illustration แล้วก็โฟโต้แต่เขาก็เน้นย้ำว่าตัวของเขาเองมีความเก่งมากๆในเรื่องของการเป็น illustration หรือว่าภาพประกอบแต่ผมมาดูเป็นโฟโต้ก็สวยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ฟิกซะทีเดียวแต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะได้ illustration เจ๋งๆคุณก็ควรต้องเลือกไฟจูนโมเดลตัวนี้นะครับมาดูตัวอย่างที่3นะครับบ้านสไตล์ยุโรปเหมือนเดิมเลยครับคำสั่งพร้อมแบบเดิมเลยเรามาดูลักษณะเห็นไหมครับบ้านสไตล์ยุโรปที่ทางฝั่งของ illustration เนี่ยดูสมจริงสมจังในเรื่องของความเป็น illustration เป็นภาพประกอบเป็นภาพวาดอะไรแบบเนี้ยแต่ทางฝั่งโฟโต้ถามว่าน้อยหน้าไหมก็ไม่น้อยหน้านะก็ดูเป็นลักษณะของโฟโต้ที่มีความสมจริงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไฟล์จูนโมเดลตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะทำงานในลักษณะของภาพประกอบหรือว่าภาพถ่ายแต่เขาก็เน้นย้ำว่าตัวเขาเองเนี่ยเจ๋งมากๆนะครับกับการgenerate ภาพประกอบมาดูความสามารถของไฟล์จูนโมเดลตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับชื่อ Orbidobase นะครับ XL นะครับโมเดลทั่วไปที่ยอดเยี่ยมที่สามารถทำงานด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีแต่มีความโดดเด่นในด้านศิลปะคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่าหรือว่า CG นั่นเองคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับพัฒนาโดย Aleph Dobon นะครับประมาณนี้สิ่งที่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับนอกจากทีมของ Leonardo ที่พัฒนาไฟล์จูนโมเดลต่างๆมาให้เราได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับเราเองก็สามารถเทรนโมเดลของเราได้แล้วก็ตั้งชื่อเป็นไฟล์จูนโมเดลแบบในลักษณะแบบนี้ได้แต่ก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเตรียมรูปภาพเตรียมฐานข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ไปฝึกเทรนโมเดลแล้วก็สร้างเป็นไฟล์จูนโมเดลในลักษณะแบบที่อาเลฟโดบอนนะครับออกเสียงยากสักนิดหนึ่งเขาสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันครับว่า
ถ้าเราเลือกใช้งานไฟจูนโมเดลตัวนี้แล้วเนี่ยลักษณะของภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูตัวอย่างแรกเลยก็คือภาพเมืองในเวลากลางคืนพร้อมเดียวกันกับไฟจูนโมเดลตัวอื่นเห็นไหมครับภาพที่ได้ออกมานะครับถือว่าโอเคมากๆเลยยอดเยี่ยมนะครับเป็นลักษณะเหมือนคอมพิวเตอร์กราฟิกบางครั้งเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์กราฟิกเองเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้ง่ายๆจากภาพถ่ายหรือว่าภาพวาดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอใช้ไฟจูนโมเดลตัวนี้แล้วก็ได้ภาพที่ค่อนข้างสวยงามดีนะมาดูกันต่อครับเป็นลักษณะของนางแบบกันบ้างพอเป็นลักษณะของนางแบบเขาก็ยังสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นภาพของคนที่ออกมาสวยงามเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นภาพของบ้านนะครับสไตล์ยุโรปสีฟ้าก็ออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะใช้ไฟจูนโมเดลตัวเนี้ยคุณนึกถึงเวลาที่คุณเห็นภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆนะครับถ้าคุณอยากได้ในลักษณะแบบนั้นคุณก็ใช้ไฟจูนโมเดลตัวนี้และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของไฟจูนโมเดลทั้ง4ตัวนะครับที่ผมได้นำมาเจาะลึกได้นำมาแนะนำให้คุณเข้าใจว่าไฟจูนโมเดลแต่ละตัวนั้นมีความสามารถแล้วก็generate รูปภาพอะไรได้บ้างมีลักษณะอย่างไรหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับยังไงฝากกดติดตามใน Techno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ